คลิปนี้ไม่ใช่ใครจะเห็นได้ ผู้ใดเลื่อนมาเจอ ขอให้รับพลังแห่งบุญวาสนา หากท่านแชร์คลิปนี้ออกไปภายใน 9 วินาที ดวงจะเปิด โชคจะเข้า การเงินจะไหลมา สุขภาพแข็งแรง การงานรุ่งเรือง โชคดีจนเกินคาด สาธุ สาธุ สาธุ